เจริญพรไม่ได้เทศให้โยมฟังมานานแล้วเทศให้กล้องฟังเรามาเจอกันในงานศพของแววความตายของเขาไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรก่อนจะตายนะเขาเตรียมตัวของเขามานานแล้วทำทานรักษาศีลภาวนาเขาทำของเขามาตลอดมันไม่ได้น่าห่วงว่าตายแล้วจะเป็นยังไงอย่างคนเป็นมะเร็งเวลาจะตายส่วนใหญ่ก็ทรมานมากนี่บุญก็รักษาเขาซึมไปเฉยๆไม่ได้ทรมานอะไรนี่มันอยู่เกินสิ่งที่จะประเมินได้ว่ามันเป็นผลของบุญหรือเปล่าแต่ปกติคนเป็นมะเร็งตอนจะตายมันจะเจ็บมากของเขาเนี่ยเชื้อมันลามขึ้นสมองแล้วก็เลยซึมหลับไปพวกเราก็ต้องเอาอย่างเตรียมตัวเองให้พร้อมซะก่อนความตายมันไม่มีลำดับว่าผู้อาวุโสต้องไปก่อนหรือเด็กๆบางทีก็ไปก่อนอย่างแววนี่พ่อแม่ยังอยู่ไปก่อนแต่หลวงพ่อเจอพ่อแม่ของแววนะก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ที่เก่งทำใจได้มากลูกยิ่งเก่งใหญ่ไม่เศร้าโศกเท่าไหร่แล้วเนี่ยคนมีธรรมะนะก็เผื่อแผ่เข้าไปถึงคนในบ้านคนในบ้านก็พลอยยอมรับความจริงของชีวิตได้มากกว่าคนที่มันไม่ยอมคนส่วนใหญ่ยอมไม่ได้ที่จริงแล้วความตายมันมีกับพวกเราทุกคนทันทีที่เราเกิดมาเราก็มีวันตายของเรารออยู่ข้างหน้าแล้วทุกปีนะอายุเราก็สั้นลงทุกเดือนทุกวันอายุเราก็สั้นลงเรื่อยๆกระทั่งทุกลมหายใจเข้าออกอายุเราก็น้อยลงไปเรื่อยๆหายใจเข้าทีหนึ่งหายใจออกทีหนึ่งอะไรเงี้ยชีวิตก็สั้นลงไปรอบหนึ่งแล้วงั้นสิ่งที่พวกเราควรเรียนรู้ก็คืออย่าประมาทรีบพัฒนาจิตใจให้ดีที่สุดนะให้สมกับที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาที่นี่พูดเร็วมากไม่ได้มันจะหอนเราพูดช้าๆหน่อยจิตออกนอกแล้วพยายามฝึกนะฝึกอย่างที่แววเขาทำแววไม่ใช่คนร่ำรวยแต่ทุกเช้าเนี่ยตอนที่ยังเดินได้เขาทำน้ำหวานส่วนหนึ่งขายส่วนหนึ่งเอาไปถวายที่วัดทุกวันทำทานอันนี้ทำเป็นนิดงั้น
กุศลของเขาเนี่ยมันเป็นกุศลที่มีกำลังแรงมันเป็นอาจินกรรมเวลาที่เราทำความดีทำประจำก็เรียกว่าอาจินกรรมถ้าทำชั่วเป็นอาจินกรรมผลชั่วมันก็แรงรองจากอนันตริยกรรมเท่านั้นทำความดีทำเป็นอาจินประจำก็มีผลแรงรองจากอนันตริยกรรมฝ่ายดีอนันตริยกรรมฝ่ายดีเช่นการเข้าฌานสมาบัติได้การบรรลุมรรคผลอันนี้เป็นอนันตริยกรรมฝ่ายดีถ้ายังเข้าฌานสมาบัติไม่ได้ยังไม่บรรลุมรรคผลนะการทำความดีให้สม่ำเสมอเป็นกรรมที่มีผลมากมีอานิสงส์มากเนี่ยแหววเขาทำของเขาทุกวันนะอย่างบางคนมีเงินไม่มากทำบุญเขาก็ยังตระหนี่เสียดายแต่แหววไม่ได้เป็นอย่างนั้นภาคเพียรอดทนมาทำไม่ได้หวังว่าทำแล้วจะรวยไม่เคยขอพรหลวงพ่อเลยนะตั้งแต่คบกันมาหลายปีไม่เคยขอเลยว่าขอให้หนูรวยๆอะไรนะคนที่มาขอรวยๆเนี่ยส่วนใหญ่มันรวยอยู่แล้วแต่มันไม่พอ แต่นี่เขาไม่ขอเขาทำความดีไปโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอยากได้ธรรมะอยากให้จิตใจเจริญขึ้นศีลเขาก็รักษาทานเขาก็ทำศีลเขาก็รักษาการปฏิบัติก็ปฏิบัติได้ตามระดับของเขาการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ว่าปุบปับภาวนา2-3 วัน7 วัน7 เดือน7 ปีอะไรจะบรรลุมรรคผลทุกคนมันอยู่ที่ว่ามีบุญเก่าทำมาดีไหมถ้าบุญเก่าทำมาดีมาต่อยอดเอามันก็ได้ผลเร็วได้ผลง่ายถ้าต้นทุนเดิมมันน้อยยิ่งบางคนเนี่ยต้นทุนต่ำมากที่เกิดมาโดยที่จิตใจนะเกิดมาด้วยเหตุ2 อย่างไม่โลภกับไม่โกรธแต่โมหะมีเยอะพวกเนี้ยภาวนายากภาวนาลำบากเนี่ยหลวงพ่อพยายามจำจี้จำชัยพวกเรานะพยายามรู้สึกตัวไว้นะอย่าหลงอย่าฟุ้งซ่านไปถ้าเราฝึกตรงนี้ได้โอกาสที่จะพัฒนามันก็สูงบางคนทำไม่ได้นี่เป็นเรื่องปกติเลยอย่าว่าแต่เจอหลวงพ่อเลยคนที่เจอพระพุทธเจ้าบางคนก็ภาวนาไม่ได้บางคนติดลบด้วยอย่างเทวทัตติดลบด้วยพวกพระไม่ดีทั้งหลายวันนี้ติดลบนะงั้นอย่างเรามาเจอหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่หลักประกันว่าพวกเราจะบรรลุมรรคผลในชีวิตนี้อันแรกเลยของเรามีต้นทุนแค่ไหนถ้าต้นทุนน้อยเราก็พยายามฝึกไปมีสติไปเรื่อยๆใจไม่หลงฝึกความไม่หลงไว้ตายไปเกิดใหม่นะสติมันจะดีจะตายไปแล้วไปเกิดใหม่นะสติมันจะดีภาวนามจะง่ายกว่านี้เยอะเลยแหวะว่าตอนท้ายๆของชีวิตเนี่ยนะจิตตั้งมั่นได้ละจิตตั้งมั่นมีสมาธิขึ้นมาได้ดีแสดงว่าไม่ได้เกิดด้วยเหตุว่าจิตมันเริ่มส่งสมาธิขึ้นมาแล้วเรียกว่ามารคือมัจจุมารขันธมารตัดรอนตายซะก่อนเงื่อนโดยภาพรวมเนี่ยเขาทำทานเขารักษาศีลเขาภาวนาเป็นนิจความดีของเขาเนี่ยมีอยู่เป็นนิจอยู่แล้ว
เรื่องโมโหโทโสอะไรนะเป็นเรื่องธรรมดาโมโหวูบวาบอะไรเงี้ยก็เป็นธรรมดาจิตมันยังไม่ใช่พระอนาคามีหงุดหงิดบางทีแต่หงุดหงิดแล้วก็พยายามดูของตัวเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่พวกเราจะเรียนรู้จากเขาความดีทำเอาไว้เถอะเล็กน้อยแค่ไหนก็ทำเอาไว้ให้มันเคยชินความชั่วเล็กน้อยก็อย่าทำเดี๋ยวมันเคยทำชั่วมันเคยง่ายนะอย่างความชั่วเบื้องต้นเนี่ยพูดชั่วพูดเท็จผิดศีลมุสาวาทเนี่ยเป็นโทษที่เราเป็นความชั่วที่พวกเราไม่ค่อยเห็นโทษเท่าไหร่ไม่เห็นจะเป็นไรเลยแต่พอเราทำชั่วเล็กๆได้ต่อไปมันก็ทำชั่วใหญ่ๆได้งั้นความชั่วเล็กน้อยนะก็อย่าพยายามไปทำมันหลีกเลี่ยงซะโกรธเขาจะด่าเขาจะตีเขาอะไรนะดูจิตดูใจตัวเองจะได้ไม่ฟุ้งไปกับกิเลสพวกเราทุกคนวันหนึ่งเราต้องเจอจุดสุดท้ายอันนี้เหมือนกันถ้าใครจะเจอได้อย่างเข้มแข็งองอาจกล้าหาญหรือใครจะเจอแบบหวาดกลัวถ้าเราภาวนาถ้าเราจนดีนะใจมันกล้าหาญเรามีทานเรามีศีลเราได้ฟังธรรมะเป็นประจำเราได้เจริญสมาธิเราได้เจริญปัญญาใจเรามีความกล้าหาญกระทั่งความตายมารออยู่ต่อหน้านะใจมันก็กล้าหาญมันดูร่างกายมันป่วยใจมันเป็นคนดูร่างกายมันเจ็บจิตใจมันเป็นคนดูกระทั่งร่างกายมันจะตายตอนที่มันจะตายเนี่ยเราหายใจขะแมวหรือหายใจจะไม่ออกแล้วเราดูร่างกายเป็นหายใจไปถ้าจิตกังวลดูจิตกังวลรู้ทันไม่ต้องแก้รู้เฉยๆจิตมันจะไม่กังวลแล้วก็ดูร่างกายหายใจไปจนลมหายใจมันสิ้นสุดลงพยายามฝึกนะทุกวันฝึกยังไงดีอะตอนเราจะนอนนะเราฝึกเลยฝึกหายใจไปหายใจออกหายใจเข้าหายใจเข้าพุทโธอะไรก็ได้อย่างหายใจเข้าหายใจออกก็ได้พุทโธไปเรื่อยๆดูซิมันจะไปหลับตอนไหนมันเหมือนเตรียมตัวไว้เวลาเราจะตายเราก็นอนหายใจไปดูซิมันจะตายตอนไหนถ้าสติปัญญามันพอมันจะเห็นนะไม่มีคนตายไม่มีคนตายมีแต่ธาตุขันธ์มันแตกมันดับถ้าธาตุขันธ์มันเกิดแล้วมันก็ต้องดับใจไม่หวั่นไหวนะเวลาเรานอนหลับเนี่ยเราเตรียมฝึกนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนอนไปใจมันสงบใจมันมีความสุขใจมันผ่อนคลายอย่าภาวนาแบบเคร่งเครียดนะถ้าเครียดภาวนาเครียดหายใจเข้าพุทออกโธแบบเคร่งเครียดมันจะไม่หลับใจมันไม่ผ่อนคลายให้ใจไปด้วยใจที่สบายที่ใจมีความสุขใจไม่จะหลับแล้วถ้าฝันมันจะฝันดีมันจะไม่ได้ฝันร้ายฝึกตัวนี้ไว้บ่อยๆจนกระทั่งฝันก็ฝันดีไม่ฝันร้ายตอนที่เราจะตายมันจะเกิดนิมิตขึ้นนี่จะมีนิมิตนะเห็นกรรมที่เคยทำมาอย่างแหววเนี่ยทำกรรมดีเยอะนะอาจจะเห็นกรรมที่ทำก็คือเห็นว่ามาทำบุญที่วัดตอนเช้าเนี่ยอาจจะฝันอย่างนี้ก็ได้นะหรือฝันถึงอุปกรณ์ในการทำบุญของเขา
ฝันถึงเขาทำน้ำปานะหิ้วมาฝันอย่างนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งนะก็ไปสุคติได้ฝันเห็นเครื่องมือในการทำน้ำปานะของเขาน้ำหวานของเขาเห็นแล้วจิตใจแช่มชื่นว่าได้ทำบุญเนี่ยความฝันมันจะเกิดนิมิตมันจะมี3แบบบางทีก็นิมิตถึงที่จะไปว่าจะไปเกิดที่ไหนจะเห็นล่วงหน้าอันนิมิตตรงนี้มันเกิดขึ้นโดยที่เราเลือกไม่ได้หรอกมันก็เหมือนที่เราฝันนะเราเลือกไม่ได้ว่าจะฝันเรื่องอะไรนี่ถ้าเราหายใจเข้าพูดออกโทจนเคยชินนะแล้วหลับไปเราไม่ฝันร้ายแล้วเราทำอย่างนี้แหละตอนที่เราจะตายเราก็หายใจเข้าพูดออกโทของเราไปเรื่อยๆมันจะไม่มีนิมิตร้ายถ้ามีนิมิตก็มีนิมิตดีๆเห็นเทวดาเห็นอะไรต่ออะไรที่ดีๆเห็นการทำบุญทำทานอะไรของตัวเองสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยถ้าพวกเราภาวนานะให้มากพอนะเราจะรู้เราจะเห็นได้ความตายคนที่มันตายอะไรเนี้ยถ้าเราภาวนาเข้าจริงๆนะบางคนไม่ใช่ทุกคนจะเห็นหรอกก็จะรู้จะเห็นได้เห็นผีเห็นเทวดาเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตอะไรเงี้ยถ้าเราได้เคยเห็นเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงๆพระพุทธเจ้าไม่ได้หลอกเราบางคนมันคิดว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เนี่ยเพื่อขู่ให้เรากลัวคิดว่าเป็นคำขู่พระพุทธเจ้าไม่เคยขู่ใครสิ่งที่ท่านพูดนั้นเป็นสัจจะเป็นความจริงเท่านั้นนี่ใครจะเชื่อหรือใครจะไม่เชื่ออันนี้ห้ามไม่ได้แล้วแต่ฟังแล้วไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้เดี๋ยววันหนึ่งก็เชื่อเองแหละตอนตายแล้วนะเราจะรู้หรอกว่าจริงไม่จริงตอนยังไม่ตายก็ยโสโอหังนะไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราภาวนานะเราเห็นผีเห็นอะไรเงี้ยเราจะรู้เลยความตายไม่ได้ศูนย์ร่างกายนี้แตกดับไปจิตดวงสุดท้ายดับไปก็เกิดจิตดวงใหม่ขึ้นทันทีเลยในภพใหม่เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรพวกนี้หรือเป็นคนนะหรือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมอะไรก็แล้วแต่จะเกิดเฝ้ารู้เฝ้าดูนะภาวนาของเราไปถ้าเรายังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตะเกียกตะกายเห็นนะอยากเห็นนะบางคนไม่เห็นเลยเวลาเห็นนะไม่ได้อยากเวลาอยากจะไม่เห็นนะงั้นเวลาเราภาวนาของเราไปเรื่อยๆสมควรจะรู้จะเห็นได้มันก็รู้เห็นได้อย่างบางที่เขาภาวนากันเขาจะฝึกให้ไปดูนรกดูสวรรค์ได้อันนั้นมันมีข้อดีเหมือนกันมันทำให้กลัวบาปไม่กล้าทำชั่วอยากจะทำความดีคนส่วนใหญ่ได้แค่นั้นก็ดีทมไปแล้วนะนี่พวกเราไม่ได้หวังแค่นั้นเราก็หวังให้สูงกว่านั้นไหนๆจะหวังทั้งทีแล้วเจอศาสนาพุทธทั้งทีแล้วจะหวังแค่ไปสวรรค์นะมันไม่มีคุณค่าเท่าไหร่หรอกถึงไม่มีพระพุทธเจ้าคนก็ไปสวรรค์กันอยู่แล้วไปได้อยู่แล้วไปนรกได้อยู่แล้วไปสวรรค์ได้อยู่แล้วไปเป็นพรหมได้อยู่แล้วแต่ไปนิพพานไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราเจอศาสนาพุทธเจอพระเจ้าก็แล้วเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาตนเองไปมีทานมีศีลฝึกสมาธิฝึกจิตฝึกใจเรานี่แหละหายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ทำไปเถอะไม่ชอบอันนี้จะใช้อย่างอื่นก็ได้ชนะมะพาทะสัมมาอรหังอะไรเนี้ยอะไรก็ได้กรรมฐานนะทำไปเถอะแล้วก็รู้ทันจิตใจของตัวเองไว้ให้ได้เท่านั้นแหละนะก่อนนอนอย่างที่หลวงพ่อบอกนะนอนนะหายใจไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ฝึกกรรมฐานได้สมาธินะงั้นถ้าเราทำทานถือศีลภาวนาเนี่ย
นี่ว่าเราทำหน้าที่ของฆราวาสได้ดีแล้วหน้าที่ฆราวาสก็มีทานมีศีลมีภาวนาถ้าหน้าที่ของนักบวชนะมันต้องมีเรื่องของศีลสมาธิปัญญามันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแหววเขาก็ทำของเขาใช่ไหมทานศีลภาวนาก็ทำของเขาตามกำลังที่จะทำได้ความตายแบบนี้เรียกว่าความตายแบบที่ไม่น่าจะขาดทุนเขาก็ได้ทำของเขาไว้แล้วพวกเราก็ต้องทำของเรานะจะรอให้คนอื่นมาทำบุญให้นะไม่ปลอดภัยเลยบางคนไม่ทำกะว่าลูกหลานจะทำให้ลูกหลานไม่เชื่อลูกหลานคิดว่าตายแล้วศูนย์นะคราวนี้อะไรแย่เลยนะตัวเองก็ไม่ได้ทำลูกหลานก็ไม่ทำให้งั้นเราทำความดีของเราด้วยตัวของเราเองพึ่งตัวเองให้ได้ดีที่สุดธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ประโยชน์เรานะในปัจจุบันอย่างเราภาวนาเนี่ยเราจะมีความสุขอยู่ในปัจจุบันให้ประโยชน์ในอนาคตอย่างตายไปเนี่ยเราจะไปสู่ที่ที่ดีให้ประโยชน์อย่างยิ่งคือให้เราเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั้นธรรมะของพระเจ้านะมีประโยชน์ทุกระดับเลยระดับตื้นๆเลยเนี่ยเราจะสามารถอยู่เป็นสุขในปัจจุบันได้มีความสุขในก้าวต่อไปข้างหน้าในที่สุดก็มีความสุขจากการบรรลุมรรคผลนิพพานพยายามฝึกนะตัวเองทุกวันไปความชั่วอะไรที่เคยทำก็เลิกเสียเถอะความดีอันไหนเคยทำแล้วก็ทำต่อไปความดีอันไหนยังไม่เคยทำก็ทำเสียอย่างพวกเราบางทีก็แค่ทำทานถือศีลอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยภาวนาเราก็ภาวนาซะภาวนาก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะฝึกจิตฝึกใจให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างหายใจไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งมันก็สงบของมันเองแหละใจมันสงบแล้วมันก็จะเกิดปัญญารู้ผิดชอบชั่วดีขึ้นมาใจฟุ้งซ่านมันก็ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอะไรทั้งสิ้นตอนนี้มันกี่โมงแล้วเทศเท่านี้ก็พอแล้วนะเทศเท่านี้ก็ทำกันหลายปีแล้ว